ในชีวิตนี้เธอเคยฟินกับเฟกอะไรมากกว่าไปถ้าไปเราได้ก็ไปปั๊บอันนี้คำถามจากปุ้มปุ้ยมีตัวแม่ที่คอยจะมารอแข่งอสุจิเข้าใจมากส่วนกวินก็คือเป็นแบบคอยแล้วจะทำอะไรกับกูก็ทำไปเถอะ Hello and welcome to I Can Teach Ya Hotel วันนี้นะคะอาจจะดูแปลกหูแปลกตาหน่อยนะคะเพราะว่าเรามี I Can Teach Ya Hotel สวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ Oh gosh แห้งไวไม่ฟินแถมเจ็บด้วยโอเคค่ะคุณลูกค้าเราต้องมาปลดล็อกเรื่องยิ้มกันนะคะเชิญที่หน้า reception เลยค่ะOh my god is that you ปุ้มปุ้ยเลยเหรอเลยใหญ่นี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ที่เชิญเขามาเพราะว่าเขาเป็นกูรูเขาเป็นผอ.มาให้ความเข้าใจมาพูดคุยกันเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องนี้แบบเจาะลึกกันฉันจะมีเกมเล่นกับเธอว่าเคยหรือไม่เคยคือแบบตัวแม่อย่างเงี้ยผ่านอะไรมาบ้างเคยเจออะไรมาบ้างเคยเฟลบ้างไหมมารู้กันค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไซอันนี่ไม่ใช่เรื่องของแม่นะเรื่องของคนอื่น จริงหรือจอจี้ผู้หญิงเซลล์ยากกว่าผู้ชายว้ายมันแล้วแต่บุคคลมันแล้วแต่สรีระถ้าความต้องการเยอะเข้ามาบางทีอาจจะเสร็จก่อนก็มีนึกออกว่าคนมองว่าแบบผู้หญิงจะแบบเสร็จช้าหรือว่าอะไรกว่าผู้ชายนี่มองว่าไม่ใช่เว้ยมันต้องอยู่ที่ทั้งคู่ผู้หญิงส่วนมากฟินเร็วกว่าถ้าเกิดทำข้างนอกทำข้างในไม่ใช่ทุกคนที่ซอยเก่งอะแล้วโลมดีคือบางคนผู้ชายมันชอบไปแบบไปกินแบบของเมนคอร์สแล้วมันลืมการเล้าโลมอันนั้นเป็นสรีระที่การเสร็จข้างในยากกว่าของผู้หญิงโดยธรรมชาตินะแต่ข้างนอกพอๆกันทุกคนรู้ไหมว่าเจลหล่อลื่นถ้าเกิดเข้าไปในปากคือมันไม่ได้อันตรายแล้วมันกินได้อยู่เคยหรือไม่เคยคะปุ้มปุ้ยเจลหล่อไม่เคยกินเจลหล่อลื่นเธอไม่เคยแบบเข้าไปอมเหรอเคยก็เคยก็แปลว่าเคยชิมดิแต่น้ำที่เคลือบอยู่ก็เป็นน้ำฉันสินี่ไม่ใช่เรื่องของแม่นะเรื่องของคนอื่นน้ำเพื่อนฉัน แล้วเคยไหมเอาจริงๆนะเคยมากด้วยเพราะว่าฉันเนี่ยเล่นละครบางทีฉันอยากจะมีมาสซาจบางทีฉันเป็นหมอนวดฉันนวดเธอมีเวลาว่างอะฉันว่างฉันไม่มีลูกฉันว่างแล้วฉันชอบเรื่องนี้มากฉันก็เลยเอาเจลหล่อลื่นไปนวดปุ๊บนวดเสร็จมีการบั๊มเสร็จก็เลยได้ชิมทั้งหมดทุกน้ำเลยเขาสร้างเป็นแบบฟู้ดเกรดอยู่แล้วพูดง่ายๆแต่ไม่ได้แนะนำนะไม่ได้แนะนำวันนี้อย่าเข้าใจผิดนะแนะนำว่าโอ้ยกินได้มันก็ฟีลที่เราเติมรสชาติเข้าไปในถุงยางอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีคนแบบอมทั้งถุงยางอะไรใช่เพราะบางคนเขาอาจจะไม่ชอบแบบสเมล normal ไงเขาจะชอบแบบกลิ่นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยบางทีมันไปอมไปถึงตรงนั้นมันก็แบบแตะลิ้นนู่นนั่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาว่ากันว่าคนไทย 50% เคยฟินแบบไม่เฟกในชีวิตนี้เธอเคยฟินกับเฟกอะไรมากกว่าตอบค่ะป๊อปไปฉันคือหญิงไทยแท้หญิงไทยแท้เล่าให้ฉันฟังหน่อยดิกับผู้ชายไม่เคยเกิดขึ้นโอเคแต่ถ้าเกิดว่ากับเพศเดียวกันอะไรเงี้ยเคยเกิดขึ้นโอเคแต่ว่าแบบเด็กๆอะไรอย่างงี้ผู้ชายไม่เคยเจอก็อย่างที่บอกว่าแบบผู้ชายเจอกูก็ไปคือมันเสร็จเร็วโอเคเธอมรณะไปแล้วแล้วเราก็ไม่เคยจะถึงจุดนั้นเลยถ้าจะเป็นแบบกับคู่ของเรากับผู้ชายนะมันจะต้องเกิดจากการที่แบบเพิ่งคบกันใหม่ๆมีความตื่นเต้นแล้วแบบเราลมภายนอกดีๆอันนั้นคือสามารถไปได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือไม่ได้เป็นคนเสร็จยากแต่ถ้าถูกจุดก็เสร็จได้เรื่องนี้ต้องเสวนาคือดูเร็กเนี่ยเขารวบรวมคำถามจากทางบ้านคือสิ่งที่อยากจะบอกแต่ยังไม่ได้บอกคือบางทีมันบอกกันยากเราจะเอามาเปิดจดหมายนะคะที่เขาส่งเขียนกับมือกับนกพิราบมานะคะตรงนี้เลยรีเซพชันของฉันนี่เธอเวอร์เนาะเวอร์มากมีอยู่ว่าฉันอ่านไม่ออกฉันอ่านดีกว่าอะไรคำถามจากดูเร็กเคารพรสนิยมทางเพศซึ่งกันและกันฉันเคารพเลยเพราะว่ามาถึงคุกเข่าเลยโขกเลยถูกปะเคารพที่ถามว่าเคารพรสนิยมทางเพศไหมก็ต้องเคารพสิเพราะว่าเราก็อยากจะทูเกเตอร์กับเขาอยู่แล้วนึกออกปะเราก็เคยเจอประสบการณ์ที่แบบ
ผู้ชายที่แบบมีอารมณ์มากๆก็ต่อเมื่อแบบไปในสถานที่ที่มันแปลกเข้าใจปะแปลกแค่ไหนแปลกอะไรคือแปลกฟิลแบบป่าจริงๆเราไปอ่ะมันจะต้องแบบกลัวผีแต่เขาก็จะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นแบบเซ็กซี่ฟิลแบบคือถามว่ากูแบบอยากไปในที่ที่วังเวงไหมก็ไม่แต่ถ้าไปเราได้ก็ไปอะไรนะใครหลอกกินใครวะงงอ่ะเราเปิดใจมากนะพี่ปุ้ยเป็นคนเปิดใจมากเปิดใจสิคือเราไม่เคยปฏิเสธเลยจริงเหรอกับไอเดียหรือการหยิบยื่นอะไรมาให้คือเราตามได้เลยก็อย่างที่เราบอกว่าถ้าเรารักเขาแล้วมันมีปฏิสัมพันธ์กับเขามาจนถึงจุดนี้แล้วก็ไปพร้อมที่จะไปด้วยแล้วก็แบบเคยเจอแบบแล้วจะถูกกระตุ้นมากๆถ้าตั้งกล้องถ่ายอันนี้ที่จะพูดถึงอ่ะคือไอ้พวกที่บอกว่ามีคลิปหลุดเฮ้ยจริงๆแล้วการตั้งกล้องถ่ายแม่งมันเป็นเหมือนการกระตุ้นอะไรบางอย่างก็ไม่อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็เคยเจอคนที่แบบคนนั้นคือกูไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นคือกูไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นคือกูไม่ใช่ผู้ชายชวนคนเคยเจอคนหนึ่งที่เขามีความตั้งกล้องถ่ายคนนั้นคือกูแล้วผู้ชายก็ไม่อยากถ่ายแต่ไม่กดอัดแต่ว่าเป็นฟิลให้เราเห็นมือว่าเป็นมือถือแล้วเรามองไปอะไรเงี้ยเราอะจับรีแอคได้ว่าของมันอะแข็งขึ้นหลังจากที่เห็นคือเรารู้เลยว่านี่แหละอารมณ์ที่กูต้องการก็แบบปั๊บแป๊บเดียวมันก็เสร็จจริงอะเทคนิคพวกนี้มันจะเข้ามาหลังจากที่เราคบกันไปได้นานแล้วมันมีความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคเป็นคนโคตรโอเปนชื่อก็โอเปนเหมือนกันคือมันมีหลายอย่างที่ฉันไม่ได้อินแบบเขาแต่พอรู้ว่าเขาชอบแล้วรู้ว่าเขาจะฟินอ่ะบางทีเราก็แบบว่าโอเคได้เช่นฉันเคยเจอคนที่ชอบเท้าเอาเท้าแย่เข้าไปไม่ใช่ฉันไม่ได้แย่เขาเลียเท้าแล้วเอาไปด้วยอ่ะส่วนตัวถ้าเกิดจะให้แบบเลียแต่เท้าเราไม่ได้ชอบแต่ถามว่าไปเลียอย่างอื่นจะไม่เลียอย่างอื่นแต่ถ้าเกิดแบบว่าเอาไปด้วยซึ่งเราก็ฟินตรงนั้นไงและเขาฟินแล้วเรารู้สึกว่านี่การมองสิ่งนี้คือเซ็กซี่มากแล้วมันดูชอบแล้วเราก็ดูชอบอันนั้นน่ะได้ยิ้มไม่มันเพราะไม่มีเจลหล่อลื่นเคยเกิดเคสไหมเคยกินยาคุมแล้วมันเกิดทำให้แบบว่าช่องคลอดมันแห้งตอนแรกอะเราไม่เข้าใจเพราะว่ามันไม่ได้มีสอนมันไม่ได้มีบอกว่าผลข้างเคียงจากการกินยาคุมมันทำให้ช่องคลอดแห้งนะคือเราไม่เข้าใจตรงนี้เลยแล้วพอเราไปมีอะไรอะแล้วพอมันไม่มีน้ำหล่อลื่นอะบางทีฝั่งผู้ชายก็คงอาจจะเจ็บไม่รู้ดิมันฝืนนิดนึงมันฝืนอะแล้วเขาก็เหมือนเสียเซลล์ว่าเราไม่มีอารมณ์หรือเขาทำไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้เห็นไหมความเฟลมันไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงเนาะพอเหมือนกับพอเราแห้งเขาคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ทำให้เธอเซลล์หรอเอาจริงๆถ้าช่องคลอดแห้งมันก็มีผลกับความสนุกรู้สึกว่ามันช็อตคิวจริงๆมันมีตัวช่วยนะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่รู้สึกว่ามันแห้งคือบางคนไม่อยากให้มี mindset ว่าใช้เจลหล่อลื่นมันมาเป็นการบอกว่าฉันไม่มีน้ำแล้วคือมันเกิดขึ้นได้จากหลายๆปัจจัยเช่นว่ามันเป็นการเซฟเหมือนกันนะคนที่ใช้เจลหล่อลื่นคนแรกของฉันก็คือกวินคือเหมือนนางเป็นฝรั่งนางจะมีแกดเจ็ตมีอุปกรณ์แบบถุงยางมีเจลหล่อลื่นมีอะไรอย่างเงี้ยนางก็หยิบเจลออกมาใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ว้าวคืออะไรอะทำอะไรแล้วนางก็ตอบได้โรแมนติกเธอจะได้ไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลเรารู้สึกว่าเราได้รับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเจลคือมันเป็นการเซฟให้มองว่ามันเป็นการช่วยเราให้มีอรรถรสมากขึ้นเจลมันไม่จำเป็นต้องใช้ตลอดไปนะเช่นตอนแรกๆจิตเรายังไม่พร้อมพอเราใช้เจลปุ๊บแล้วเราก็เริ่มฟินแล้วเราก็ผลิตเองต่อไปได้ไงมันเป็นการเริ่มสตาร์เตอร์ได้ไม่กล้าบอกแฟนว่ายังไม่เสร็จเลยแกล้งเสร็จตลอดอันนี้คำถามจากปุ้มปุ้ยแบบปุ้มปุ้ยชอบเรื่องนี้มากเพราะอะไรรู้ไหมปุ้มปุ้ยกล้าคุยแล้วแม่งมันเป็นอะไรที่เรื่องน่าอายนิดนึงเพราะว่าผู้ชายก็อายผู้หญิงก็อายใช่ฉันเคยพูดกับผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงเราบางทีมันแกล้งเสร็จมันก็มีเยอะตัวฉันยังเคยแล้วเขาบอกว่ายังมายูทำอย่างนั้นนะยูไม่อยากเสร็จจริงๆหรอมันยากอะไรคือพูดความจริงไม่ดีกว่าหรอยูพูดมาได้แบบวันเลเยอร์มากเบสิกมากอะแต่ความลึกซึ้งกับนั้นอะมันไม่เหมือนกันนะพอเราไม่รู้ว่าใจอีกฝั่งนึงที่เราฟังไปแล้วเขาจะเอาไปคิดต่อหรือเอาไปรู้สึกอะไรต่อรู้สึกว่าการคอมเมนต์หลังจากที่มีอะไรกันว่าเธอเสร็จหรือไม่เสร็จเธอควรที่จะทำอย่างนี้อ่ะบางคนอ่ะที่เป็นคนคิดเยอะอ่ะมันจะยิ่งทำให้เซ็กครั้งต่อไปแม่งแย่ลงเลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่พูดยากมากอ่ะ
ให้มันจบไปแต่ถามว่าพอเริ่มแล้วจะต้องเสร็จไหมจะต้องมีอะไรให้ได้เลยไหมเราจะต้องบรรลุไหมไม่เรารู้สึกมีความสุขระหว่างที่มีอะไรกันแค่นั้นก็พอแล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะเสร็จหรืออะไรเดี๋ยวกูไว้เคลียร์ตัวเองได้เดี๋ยวกูไปจัดการตัวเองแล้วเราก็กลับมาเจอกันแมตช์หน้านะการแกล้งเสร็จของฉันเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นทุกครั้งเพราะเป็นคนเสร็จง่ายเหมือนกันแต่นี่ไม่เคยแกล้งเพราะว่าผู้ชายเสร็จเร็วเข้าใจปะแล้วไม่ชอบหันมาถามว่าเธอเสร็จยังนี่บอกอย่าถามแต่ฉันจะไม่มีรีแอคชั่นแบบว่าจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำฉันเคยทำว่ะฉันเคยทำการแสดงฉันพูดเลยฉันเคยทำเพราะว่าเป็นคนส่วนมากเสร็จนะแล้วใครที่เธอเจอเขาคือกอดเขาอยู่ได้นานจริงแล้วบางทีเขาอยู่ได้นานกูอยากมานั่งอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะแล้วเรารู้ว่าเขาตั้งใจแล้วเรารู้ว่าเขาอยากให้เราเสร็จแล้วเขาจะไม่หยุดจนกว่าเราเสร็จไงก็เลยแบบโอ๊ยทุกผ่านมามึงทำได้ดีมากแล้วงั้นวันนี้ขอเฟคให้หน่อยแล้วกันคือถามว่าฟินไหมระหว่างทางอะสนุกนะครั้งนี้เราแบบเราเสร็จตรงนี้แต่ว่าครั้งหน้าก็สนุกได้เพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าหลายอย่างเนี่ยมันคุยกันได้โดยที่ไม่ทำให้เสียความมั่นใจโอเคเอาอย่างนี้แต่ฉันมีตัวช่วยโดยเฉพาะผู้หญิงที่รู้สึกว่ามันแบบเสร็จยากนิดนึงหรือรู้สึกแบบว่าอุ๊ยต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเนาะมันมีตัวนี้ช่วยนะคะ Intense Orgasmic Gel เนาะตัวนี้มันจะให้ไวต่อความสัมผัสแต่ว่าถ้าเกิดหยดลงไปตึ๊ดนึงความสัมผัสมันจะขึ้นมามันทำให้เราเสร็จเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบอินฟินในระหว่างทางอ่ะตัวนี้ช่วยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องเพศอยากให้ลองใช้จริงๆ Orgasmic Gel ตัวนี้ช่วยให้เร็วต่อความสัมผัสค่ะลองดูคือ10 ปีอยากถามว่ามีอะไรที่ไม่เคยบอกกันไหมว่าชอบอะไรแบบไหนอยากทำอะไรเป็นพิเศษมีไหมถ้าเป็นเรื่องของเซ็กส์อะไม่พูดแล้ววันนี้ตัดสรู้แล้วว่าแต่ก่อนอะเรื่องเซ็กคือเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ก็คือเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมแต่พอมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานอะสำหรับคู่ของปุ้ยกับกวินอะปุ้ยมองว่าอันนี้เป็นเรื่องเล็กไปเลยก็เลยไม่ได้โฟกัสกับเรื่องนี้กันเลยถามว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรกันนะแต่หมายถึงว่าไม่มีอะไรที่จะต้องพูดหรือปรับหรือจูนแล้วอะคือทุกวันนี้คำนิยามเซ็กส์ของปุ้ยก็คือให้รู้ว่ามันมีอยู่มันไม่ได้หายไปแล้วมันไม่ได้ละเลยแต่ถามว่ามันมีความตื่นเต้นมันมีความแปลกใหม่มันมีอะไรที่จะต้องมาทำให้มันเปลี่ยนท่ายังไม่ทำเลยคือเข้าใจปะเซ็กในมุมมองของคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วสำหรับปุ้ยณตอนนี้เลยมันคือเพื่อการขยายเผ่าพันธุ์เพื่อการขยายเผ่าพันธุ์มันโคตรตอนอะเป็นการพูดที่เรียวมากเล่าให้ฟังหน่อยว่าขยายเผ่าพันธุ์มีแพลนยังไงบ้างปุ้ยก็คือจะต้องมีอะไรกันในวันที่มันไข่ตกเขาถ้าเรียกเป็นสัตว์อย่างเงี้ยมันจะมีการฮีทของตัวเมียเข้าใจปะซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้เลยเพราะว่าตอนที่เรามีลูกคนแรกอะอยู่ดีๆเราก็แค่มีไปตามธรรมชาติมันก็ติดแต่พอมันตั้งใจว่าอยากมีอีกคนนึงแล้วด้วยของช่วงเวลาของอายุด้วยความห่างของพี่คนโตก็คือแบบตัวไซอันเองอะถ้ามันโตไปมากแล้วเรามีลูกห่างกันมากเราก็ไม่อยากมีทุกอย่างมันบีบบังคับไปหมดอะเราก็เลยจะต้องดูวันไข่โตทีนี้วันไข่ตก1 เดือนเนี่ยมันจะมีแค่แบบในช่วงระยะเวลานั้น7 วันเราก็จะต้องนัดกันแล้วว่าวงปฏิทินไปเลยว่านี่นะแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ในวันนี้เหมือนหน่วยสวาทเหมือนการปฏิบัติการแผนอะไรสักอย่างอ่ะเธอเอาลูกนอนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเนาะกวินว่าโอเคโผล่หน้าขึ้นมาพอหันไปมองแล้วลูกนอนแล้วมองหน้ากันอย่างเงี้ยก็ไปมันเป็นอย่างนี้แล้วคือเราก็จะมีอีกห้องนึงใช่ไหมเราก็ไปอีกห้องนึงปุ๊บตอนนี้โกคือทำไงก็ได้ให้กวินเสร็จพ่อพันธุ์อยู่นี่ทำยังไงให้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์เข้ามาในร่างกายเราให้ได้เยอะที่สุดกูไขว้ขวาเอาพาดกำแพงที่พาดขาบอกดิอุ้ยเซ็กซี่จังเลยอันนี้คือแบบว่าอยากให้มันเข้ามาให้มากที่สุดใช่แล้วเราก็อ่านเยอะเราอยากได้ลูกสาวเพราะฉะนั้นมันจะต้องมินคืออะไรอ่ะมินคือต้องปล่อยมินอย่าไปปล่อยลึกเพราะว่าถ้าปล่อยลึกกับตัวอสุจิผู้ชายอ่ะมันจะวิ่งเร็วจะไปถึงไข่ก่อนถามกวินเสร็จนะเธอจะเสร็จแล้วมันต้องประมาณไหนความลึกประมาณนี้พอไหมประมาณนี้โอเคไปมันถามจริงแบบนี้เหนื่อยกว่าแบบที่แบบตั้งใจมีที่ปฏิบัติวันซอฟต์เซอร์วิสของพี่ไหมอันนี้คือเลเวลนึงเลยอันนี้เหนื่อยกว่ามันเป็นความเครียดมันเป็นความกดดันคือกวินก็เครียดเพราะว่าแบบรู้แล้วว่าการมีเซ็กครั้งนี้เรามีเป้าหมายพอถึงช่วงอาทิตย์ไข่ตกนะอีกวินกูลองขอทีกูเจ็บกูไปหมดแล้วต้องอีกเหรอบวกเอาอีกมากูเองแล้วก็วินอะนอนเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นหนังเรื่องนึงที่แบบมีตัวแม่ที่คอยจะมารอแข่งอสุจิเข้าใจไหมส่วนกวินก็คือเป็นแบบห้อยแล้วจะทำอะไรกับกูก็ทำไปเถอะแล้วกูก็คือมาแต่
แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกกันอะถามว่าเรายังมีอะไรกันปกติอยู่ไหมก็มีแต่ก็เป็นอะไรที่เบสิกเพราะว่าโกของเราตอนนี้ก็คือการสร้างครอบครัวการสร้างฐานะการสร้างความมั่นคงไว้ให้น้องเพราะฉะนั้นอะการมีเซ็กให้ยังรู้ว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่นะมันเป็นแบบนี้มากกว่าแต่มันไม่ใช่ความสนุกละเราก็ได้เรียนรู้นะคะทั้งเรื่องการฟินการยิ้มของปุ้ยในแบบโคตรอินดีเทล แบบในโลกที่แล้วในการความถี่โลก แข่งความเป็นจริงกับโลกความเป็นจริงในการขยายเผ่าพันธุ์ของเขานะคะ แต่ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่จะไม่ว่าจะเป็นขยายเผ่าพันธุ์หรือมีเพื่อความสนุกตัวนี้คือแบบสูตรใหม่นะใช้น้อยฟินได้นานทั้งรุ่นคลาสสิกและรุ่นสตรอเบอรี่ใครต้องการรสชาติแบบสตรอเบอรี่รสชาติแบบหวานๆเนี่ยตัวนี้เข้าไปได้นะคะแล้วมีตัวนี้เป็นรุ่นวอร์มคือรุ่นนี้จะให้ความแบบอุ่นขึ้นมาหน่อยสำหรับใครที่แบบอยากให้แบบเครื่องมันสตาร์ทเนาะแล้วตัวนี้เป็นอะโลเวล่าตัวนี้จะสามารถมาสซาจได้ด้วยแล้วก็ใช้เป็นเจลหล่อลื่นได้ด้วยคือแบบ 2 in 1 เลยตัวนี้แต่ที่โคตรอยากจะแนะนำ Orgasmic Gel คือตัวนี้มันจะเพิ่มความสัมผัสให้เร็วขึ้น ไปให้กวินดิ ส่งโอเค ยอดหน่อยอร่อยเลยคือเจลหล่อลื่นน่ะทุกคนเคยใช้กันบ้างแล้วหรือรู้จักกันบ้างแล้วแต่ตัวนี้เป็นแบบใหม่ที่อยากให้ลองคือ Orgasmic Gel มันจะเร็วต่อความสัมผัสนะคะตามที่ฟังไปนะคะแล้วแต่นะคะอยากจะลองแบบคลาสสิกรุ่นวอร์มนะคะหรือว่า Orgasmic Gel แล้วแต่ความชอบเลยไปลองดูกันได้นะคะรับรองค่ะว่าจะค้นพบความเสียวมันได้เกิดใหม่แบบวนลูปแน่นอนโอเคงั้นสุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากไหมคะฝากได้เลยค่ะตอนนี้ก็มีถ่ายภาพยนตร์นะคะเรื่อง Don't Sleep มึงนอนมึงตายนะคะ31 ตุลาคมนี้ค่ะแล้วก็ติดตามอะไรนะคะ YouTube Instagram ได้หมดเลยเหมือนเดิมก็ติดตามเหมือนเดิมป๊อปปูล่าอยู่แล้วเห็นไวรัลทุกครั้งนะคะโอเคก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูภาพยนตร์เนาะมึงนอนมึงตายมึงนอนมึงตายงั้นก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวฉันขอจะมอบนะคะไปให้กวินชุบชีวิตเผื่อจุบเขามาได้นะคะเพราะเราจะเป็นเหมือนได้เกิดใหม่แบบวนลูปโอเคค่ะใครที่ชอบ EP นี้นะคะฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ Durex นะคะเจลหล่อลื่นต่างๆมีให้ตรงนี้เลยค่ะ See you next time bye ผู้ชายเอเชียนางจะมีความแข็งกว่าใช่ฉันได้ยินมาเหมือนกันฝั่งยุโรปอันนี้เรื่องเพื่อนเล่าเรื่องเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเล่ายังไงคือเพื่อนฉันน่ะมันได้มาทั้งแบบไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งแบบโคเรียอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อนฉันก็แบบไปได้แบบอังกฤษเพื่อนไม่ได้อังกฤษมาแล้วอังกฤษกับเอเชียเป็นยังไงฉันว่าผู้ชายไทยกับผู้ชายญี่ปุ่นคือเรื่องแข็งเรื่องความแข็งโป๊กอะคือให้